มาที่ไหนครับสนุกไหมครับไหนลองบอกสิครับสนุกยังไงมั่งอะไรนะครับบอกสิครับว่าสนุกยังไงมั่งได้เล่นน้ำแล้วก็ได้กิน ก๋วยเตี๋ยวร้านคุกกี้ดำน้ำยังไงครับใช้สน็อกเกิลไหนสาธิตวิธีทำหน่อยสิครับก็แค่ใส่แว่นเข้าไปแล้วก็เอาท่อใส่ไปก่อนจะเล่นน้ำแต่เช้าเลยครับนี่เพิ่ง6 โมงเช้าเองนะคะ เช้าเขาดำหาปูกันเล่นเล่นหาดำเขาดำหาปูนะเขาจะดำทำไมอ่ะน้ำมันไม่ลึกไม่ใช่วันนี้เด็กมาเล่นทะเลแต่เช้าเลย6 โมงใส่บาตรแล้วเรายังเล่นน้ำต่อเลย